ช่องอะไร ช่องอะไรวะ ช่องน้องเลยRFF ติดตามไหม ติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยครับคอมเมนต์ ยังไม่จบคลิป ทิ้งคอมเมนต์ด้วยอันนี้แค่บอกเฉยๆไม่ก่อน อ๋อ เป็นผมจะเล่นผีถ้วยแก้วประมาณดูอะไร ขึ้นมายุ่งไปกันเลย